ช่วงค่ำวานเกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำในอำเภอสันป่าตองอำเภอแม่วางและอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่โดยเสียหายหนักที่อำเภอสันป่าตองส่วนใหญ่กระเบื้องหลังคาบ้านเรือนแตกเสียหายจนอยู่อาศัยไม่ได้รวมทั้งเสาไฟฟ้าหักโค่นทำให้ไฟฟ้าดับทั้งคืนวันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายทั้งหมดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ได้ส่งกำลังพลเข้าช่วยเหลือรื้อถอนซากปรักหักพังซึ่งบางหลังถูกพายุพัดถล่มจนพังคลืนลงมาทั้งหลังแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ